ซาก้าบุฟเฟ่ทะเลเผานะคะอยู่ภูเก็ตนะคะตอนนี้ได้ปูมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำปูผัดผงกะหรี่นะคะปูผัดผงกะหรี่ก็ไหนครับก็เดียวกันจะทำอะไรอ่ะมีทอดน้ำปลากับนี่มาอะไรครับผัดไข่เค็มก็ไหนครับ B14ซอสมะขามอันนี้จะทำหอยลวกน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้นะคะเป็นยำไข่แมงดานะคะแล้วก็อันนี้คือกุ้งแช่มะนาวนะคะกุ้งแช่น้ำปลาค่ะพูดผิดนี่วันนี้ตัวใหญ่มีภาพเรียนอันนี้โอ้โหตาเนี่ยเป็นก้อนเลยอ่ะเรียให้ดีหน่อยดูนี่เธอนี่นี่คือย่างกุ้งน้ำมันหลวงวันนี้เราจะมากินนะคะกุ้งแช่น้ำปลานะคะค่ะวิธีการกินนะคะอร่อยมากค่ะปูผัดผงกะหรี่เอาเธอปูผัดผงกะหรี่ของเธอพยายามให้อร่อยด้วยก่อนมาแล้วนะคะปูผัดผงกะหรี่ปลาทอดน้ำปลาปลาทอดน้ำปลาปลาอะไรไม่รู้ปลาอะไรอะกบปลาอะไรปลาม่งต้องหยิบวัตถุดิบให้กับเขาแล้วก็สั่งใช่ไหมแล้วก็สั่งว่าจะทำเมนูอะไรตามเมนูที่มีในแพ็กเกจ389ใช่ไหม389 บาทกินไม่อั้นไม่จำกัดเวลาแต่ถ้ากินเหลือปรับจานละ100 ถึง 300 บาทแล้วแต่เมนู300 บาทจานละ100 ถึง 300แล้วแต่เมนูว่าเป็นเมนูที่เหลือมีของแพ็กเกจให้เลือก199กับ389 บาทถ้า199ก็จะกินได้แค่โซนฝั่งโน้นซึ่งรวมน้ำแล้วด้วยแต่ไม่ได้กินอาหารซีฟู้ดแต่ถ้า389จะได้ทุกอย่างที่มีอยู่ในร้านกินได้ทุกเมนูใครที่เน้นกินอาหารซีฟู้ดแนะนำคุ้มโอซาก้า
EMS เนี่ยฉันจะต้องได้กินปลา ไม่ได้ยิน ฮะพ่อฉันจะได้กินปลา เราต้องได้กันบ้าง ซ้อนอยู่ไหนซ้อนเฮ้ย มีไงล่ะเข้าไปในคลิปแล้ว ชิมเลยเรากำลังชิมกันแล้วนะ ตามที่เดิมบ้างที่เดิมบ้างที่มานั่งร้านดู อยากไปชิมอย่างเดียว ไม่ดับนับเป็น40 ปีเลย ดูอยู่เอาไว้พรก่อนไว้พรก่อนไว้พรอาบีก่อนทางโน้ให้อายุมันขวัญยืนอันนี้ก็แล้วแต่ก็เป็นยังสาธุสาธุน้องไปยืน แล้วก็มันไม่ยอมให้จอยถือนะมันซื้อแต่มันก็ถือเองแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอาบีเห็นมันบอกว่าเดี๋ยวอาบีเห็นอย่าให้อาบีเห็นก็พอแต่ว่า เอาเหมือนลิงงั้นไปเอามาทวนหัวจริง นี่อันนี้ก็ได้แล้วอร่อยไหมครับอร่อยไหม เจ้าของวันเกิดอิ่มมากเลยครับผม ก็ไปจีเที่ยงคืนนี่กัน 5 ทุ่มหรือเปล่า